สีเป็นมากกว่าสิ่งที่ตาเราเห็นสีบ่งบอกได้ถึงรสนิยมสีช่วยเสริมสร้างจินตนาการนอกจากนี้สียังก่อให้เกิดความอัศจรรย์อีกมากมายมาทำความรู้จักพลังของสีให้มากขึ้นกับ iLiving ที่โจตัน Color Academy ค่ะโอ้ยสวยโดยที่งานเนี่ยก็จะมีเพื่อนนักออกแบบมากมายเลยนะคะที่ถูกเชิญมาเพื่อฟังบรรยายเกี่ยวกับความรู้เรื่องสีโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางจากโจตันเลยค่ะ You'll see there's a music color, so it's in between, in the middle. บทเรียนที่ 1 การใช้สีเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อพื้นที่ นี่คือภาพสลัมแห่งหนึ่งในเมืองจีนที่ในคลาสได้หยิบยกมาเป็นกรณีศึกษาเพราะเมื่อสลัมธรรมดาแห่งนี้ถูกแต่งแต้มอาคารให้มีสีสันมากขึ้นความพิเศษก็จะทำให้อาคารในย่านนี้ดูมีชีวิตชีวาดึงดูดนักท่องเที่ยวมากขึ้นค่ะส่วนนี้ก็คือรูปของแบงค์ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะที่เขานำสีมาแสดงถึงอัตลักษณ์ความเป็นมิตรและความสนุกสนานที่เข้ากับลูกค้าได้หลักการก็คงคล้ายๆกับธนาคารบ้านเราแล้วล่ะค่ะที่ใช้สีต่างๆเพื่อสร้างเอกลักษณ์ให้กับแบรนด์ค่ะบทเรียนที่ 2 รู้จักระดับของสีสันก็คือชาเลนจ์แรกก็คือเราจะให้ทำด้วยการเรียงเฉดสีค่ะใช่ก็คือเรียงเฉดอ่อนไปเข้มนะคะเพราะสีแต่ละสีมีค่าระดับที่ต่างกันหากเรารู้จักนำมาใช้โดยกะค่าน้ำหนักที่ถูกต้องก็จะทำให้งานออกแบบออกมาดูลงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะเวิร์กช็อปที่นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถแตกค่าน้ำหนักของสีในตัวมันเองนะคะด้วยการผสมสีกลางอย่างสีขาวหรือสีดำลงไปนะคะหรือด้วยจากวงล้อทั้ง3วงเนี่ยก็จะเป็นค่าน้ำหนักที่มีการผสมสีขาวและตัวสีแล้วก็สีดำนะคะจะทำให้สีเนี่ยมีค่าน้ำหนักที่แตกต่างกันไปตามวงล้อของสีที่เห็นในรูปเลยค่ะเป็นคัมภีร์สีของทางโจตันที่เหมาะกับอินทีเรียมากเลยนะคะอันนี้คือผู้ใช้งานตัวจริงของเราเฮ้ยเราได้เล่มหนึ่งด้วยเหรอคะมีสีประทับและเพราะว่าบนโลกนี้มีสีอยู่มากมายกว่าล้านเฉดสีการที่เราหาคู่มือกับสีดีๆสักเล่มก็จะช่วยให้เราสามารถออกแบบสีได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะคะอย่างคู่มือสีที่ทางโจตันให้มาเนี่ยก็จะมีการจัดหมวดหมู่สีให้เราสามารถเลือกหยิบเฉดสีต่างๆมาใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะบทเรียนที่ 3 สูตรลับของนักปรุงสีสมแว่นโดยกิจกรรมนี้ฉันได้มีโอกาสสวมบทบาทเป็นนักปรุงสีค่ะซึ่งฉันก็ได้เรียนรู้นะคะว่ากว่าจะมาเป็นสีหนึ่งได้เนี่ยต้องมีขั้นตอนที่หลากหลายมากเลยนะคะโดยหลักๆแล้วนะคะสีเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย3ส่วนด้วยกันก็คือส่วนที่เป็นเนื้อสีนะคะตัวทำละลายแล้วก็ตัวช่วยในเรื่องของการยึดเกาะค่ะเดี๋ยวฉันพาทุกคนไปดูน้องโจ้นะคะที่กำลังคนสีอย่างขมักเขม้นกันกว่าค่ะคุยกันคนห่างไปชั่วโมง ยังไม่ถึง5 นาทีเลยน้องโจ้เราตอนนี้เราคนเสร็จเรียบร้อยแล้วสีสวยมากนี่สวยมากพี่ชาเป็นริวได้นานน้อยแล้วส่งการบ้านนะคะนี่ดูดีสวยอ่ะนี่ดูผลงานของเพื่อนๆด้วย อันนี้คือนมชมพูอันนี้คือแบบเฮลบอยครับอันนี้สีของพี่ก็พี่ก็ขอขโมยสีของคนอื่นเหลือเพื่อนค่ะโอเคบทเรียนที่ 4 การใช้สีสร้างแรงบันดาลใจในการทำมูดบอร์ดค่ะโดยมูดบอร์ดเนี่ยก็คือเป็นตัวจำลองวัสดุตกแต่งในงานออกแบบนะคะซึ่งมูดบอร์ดที่ดีเนี่ยนอกจากจะต้องคำนึงถึงความสวยงามของคู่สีที่ลงตัวแล้วยังต้องคำนึงถึงความเหมาะสมของวัสดุที่ต้องตอบโจทย์ต่อการใช้งานในแต่ละพื้นที่อีกด้วยนะคะและนี่ก็คือมูดบอร์ดผลงานร้านอาหารท้องถิ่นริมน้ำที่ฉันและเพื่อนๆภูมิใจนำเสนอผลงานชิ้นสุดท้าย
ก่อนจบคลาสในวันนี้กันค่ะ เป็นมูดบอร์ดตามเนี่ยค่ะ เป็นพาเลตของสีเขียว แล้วก็มีสีแดง วันนี้เราก็เวิร์กช็อปสีแบบโจตันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราโชว์ใบเซอร์เสียหน่อย ได้ครับ ให้น้องโจโชว์ นี่เลยใบเซอร์หลังจากจบการเวิร์กช็อปของโจตันนะครับ เราก็ได้ใบเซอร์นี้มาด้วย เพื่อรองรับว่าเราเป็น ใช่เป็นการอ่านค่าสีว่าเราสามารถมีความรู้ในการอ่านค่าสีของ NCN ได้ครับของโจตัน ก็คือเป็นผู้มีความรู้เรื่องสี ใช่ แล้ว เชี่ยวชาญมาก ค่ะ แล้วถ้าเกิดใครนะคะอยากรู้เรื่องราวดีๆ กับงานออกแบบที่ดีต่อใจเนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง i not living ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย นี่ผู้สนับสนุนและเชิญมางานนี้นะคะ ค่ะเชิญทุกงานค่ะ เชิญทุกงานไหม เชิญทุกงานค่ะ สีต้องยี่ห้ออะไรนะคะ โจตัน